สวัสดีครับคลิปนี้ขออนุญาตแนะนำหูฟังรุ่นใหม่สำหรับคอมพิวเตอร์หรือสำหรับมือถือที่เป็นแจ็ค 3.5 นะครับตัวนี้ออกมารู้สึกว่าเขาออกมาหลังๆแล้วนะแต่เขาเน้นคุณภาพนะครับเป็นเจ้าของเดียวกันกับหูฟังที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Locelsa นะครับหรือ Rose Technic จากจีนนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้เป็น In-ear ตัวนี้ก็เป็น In-ear นะครับแต่ว่าทรงเขาสวยดีเป็นทรงใหม่นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็กลับไปดูรีวิวเดิมได้คลิปนี้จะมาพูดถึงหูฟังรุ่นที่เป็นแจ็ค 3.5 เป็นแบบมีสายแต่ว่าเกี่ยวหูได้นะครับตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เสียงดีไม่แพ้ตัวนี้เลยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของเขานะตัว Photon Pro เนี่ยให้เสียงรู้สึกว่ามิติดีมากตัวนี้เป็น HD นะครับมาดูสเปคกันนิดนึงผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้เสียงใสเสียงเบสลึกแล้วฟังไม่น่าเบื่อนะผมรู้สึกว่าคุณภาพเขาดีจริงๆอยากแนะนำเลยนะครับท่านใดที่ฟังหูฟังอะไรก็รู้สึกว่ายังไม่ถูกใจยังไม่เพราะแนะนำลองตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นสินค้าจาก Rose Technic ประเทศจีนนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้เขาวางขายร้านค้าออนไลน์นะผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วเช่นเดิมนะครับตัวนี้มาพร้อมหูฟัง2ข้างมีสายนะครับแล้วก็ user manual มีคลิปหนีบปกเสื้อนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ear tip ก็คือมีจุ๊บมี4คู่มาให้นะครับอย่างที่เห็นตรงนี้ผมลองทั้งหมดละจนมาถูกใจหูฟังที่เป็นจุ๊บไซส์ใหญ่สุดปรากฏว่าพอดีเป๊ะเลยนะครับหลังจากนั้นก็รับรู้ถึงความรู้สึกนุ่มแล้วก็เสียงที่มันมิติกว้างนะครับเสียงเบสก็ลึกแล้วก็เสียงใสก็รู้สึกใสเบาบางขึ้นไปได้สูงมากนะครับทำให้รู้สึกว่ามิติของเสียงที่ออกมาจากหูฟังโปรตอนตัวเนี้ยให้เสียงกว้างดีแล้วก็เสียงใสในทุกย่านนะครับถ้าเป็นย่านที่เป็นเสียงทุ้มก็รู้สึกว่าทุ้มเบสเสียงสบายหูครับใสรู้สึกว่าไม่อยากหยุดเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณลองฟังหูฟังทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยแล้วรู้สึกว่ายังไม่พอใจผมกล้ายืนยันนะครับว่าตัวโปรตอนโปรตัวเนี้ยเขาทำออกมาได้ดีแต่ก็ต้องมีข้อจำกัดนิดนึงเนื่องจากว่าเขาเป็นแจ็คแบบนี้ 3.5 นะครับเสียบกับคอมพิวเตอร์หรือว่าเสียบกับมือถือรุ่นเก่าที่มีพอร์ตอยู่นะครับคุณก็จะได้สายตัวนี้เป็นสายถักทำออกมาได้ดีสวยมากนะครับสังเกตดูตรงนี้เนี่ยมาเป็นแบบนี้เลยเส้นไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นรอยต่อที่ทำได้ดีสวยมากนะครับแล้วก็มีตรงนี้จะเป็นคล้ายๆ small talk ให้กดเพิ่มลดเสียงการออกแบบก็จะคล้าย EarPod ของ Apple iPhone หรือเป็น small talk รุ่นเก่านี่แหละครับตรงนี้มีไมโครโฟนด้วยลองคุยสายแล้วปกติดีเสียงชัดเจนนะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นแบบสายอยู่แล้วนะครับส่วนหูฟังออกมาเป็นแบบนี้คุณสามารถใส่ทั่วไปได้เลยเนี่ยนะครับเขาจะเกี่ยวหูอยู่ท่านี้ทางขวาจะมีไมค์ด้วยนะครับทางซ้ายก็จะเป็นแบบนี้เกี่ยวพอเกี่ยวแบบเนี้ยคุณลองมองภาพตามเขาก็จะเกี่ยวมาหลังหูแล้วตัวนี้ก็สวมเข้าในรูหูนะครับสามารถใส่สบายๆไม่หลุดง่ายแน่นอนนะครับซึ่งในการใช้งานเนี่ยคุณจะต้องหาจุ๊บที่พอดีนะถ้าจุ๊บไม่พอดีเขาจะสวมเข้าไปแล้วไม่สนิทเสียงจะไม่มีมิติเสียงทุ้มจะหายไปนะครับในการใช้หูฟังIn-earก็ต้องเช็ดทำความสะอาดภายในหูให้แนบสนิทนะครับแล้วก็ทำให้หูช่ำๆนะครับคล้ายๆกับว่าหูช่ำๆเนี่ยเวลาที่ตัวจุ๊บตรงเนี้ยดูดในหูเราเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแนบสนิทนะครับต้องบอกเลยจุดเด่นของหูฟังรุ่นนี้คือเสียงของเขาเลยนะครับเสียงเน้นๆเลยที่ให้มิติที่กว้างเวลาคุณนั่งในฮอลล์ใหญ่ๆนะครับแล้วรู้สึกว่ามันเบาสบายหรือแม้แต่เป็นร้านอาหารที่เวทีกว้างหน่อยนะครับแล้วเรานั่งอยู่มิติที่ตรงกลางให้เสียงความสบายความใสแล้วก็เครื่องเสียงยี่ห้อดังอะไรประมาณนี้ครับฝั่งนี้จะมีโลโก้ของ Rosessa นะครับ Rose Technic แล้วก็มีรุ่น Proton Pro นะครับถือว่าออกแบบมาได้ใช้ง่ายใช้สะดวกนะครับขอแค่ใส่แล้วกระชับหูเสียงจะดีเองนะครับเป็นหูฟังที่ออกแบบมิติมาได้กว้างดีเสียงเบสเนี่ยนุ่มลึกนะครับไม่หนักหูแล้วก็เสียงกลางถือว่าไม่ได้มากเกินไปส่วนเสียงใสเนี่ยใสปิ้งเวลาที่เจอเสียงเบาๆนะครับเสียงเครื่องดนตรีบรรเลงคุณจะได้รับมิติทุกเครื่องดนตรีแยกให้ออกก็แล้วกันคนฟังนะครับส่วนตัวแล้วยืนยันว่าเขาทำออกมาได้ดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณลองฟังหูฟังอะไรแล้วยังไม่ค่อยถูกใจอยากให้คุณลองตัวนี้เสียงเขาดีมากๆนะครับข้อมูลของรุ่นนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ Rosessa Proton Pro In-ear Earphone นะครับผลิตจากบริษัทเฉิงตู Rose Technic นะครับก็เป็นสินค้าจีนเช่นเดิมนะครับเขาวางขายในร้านค้าออนไลน์วางขายในร้าน Direct ของเขาแล้วก็
วางขายที่ AliExpress นะครับมีใน Lazada ด้วยนะคุณลองกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูได้นะครับผมเอามายืนยันให้รู้สึกว่าเขาทำกันได้ดีกล้ายืนยันเลยครับยืนยันด้วยการใช้งานของตัวเองที่รู้สึกว่าชอบนะครับผมชอบเอาฟังเพลงถ้าเกิดว่าท่านใดที่ชอบฟังเพลงลูกทุ่งนะครับคุณจะรู้สึกว่าลูกทุ่งของคุณเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับเสียงมันจะออกมาทุกย่านเสียงทุ้มเนี่ยมันทุ้มลงได้ลึกจริงๆนะครับผมเคยฟังหูฟังยี่ห้อที่เป็นดังๆที่เคยขายในไทยแล้วนะก็รู้สึกว่าเสียงเบสก็คล้ายกันแต่นะโฮตอนโปรเนี่ยให้เสียงเบสที่นุ่มแล้วก็ใสเล้งกว้างมากกว่ามิติของเสียงเบสเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเหมือนเราฟังเครื่องดนตรียี่ห้อดังๆและตัวใหญ่ๆครับคุณจะรู้สึกว่ามีมิติและความหนักแน่นสูงมากนะครับกับโปรตอนโปรโดยเฉพาะเพลงนี้นะครับเพอของน้ำกนกวันเนี่ยครับรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีมากผมรู้สึกว่าอยากฟังหลายๆรอบเพราะว่ามิติของเสียงมันใสแล้วมันเบสนุ่มลึกดีนะครับโดยเฉพาะเพลงบรรเลงนะครับเพลงบรรเลงหลายๆเพลงผมลองมาหมดละพยายามที่จะหาจุดเด่นของเขาก็พบเลยว่าเขาทำเรื่องของความละเอียดของเครื่องเสียงได้ดียี่ห้อนี้โลเซซ่าเนี่ยทำเรื่องของมิติของเครื่องเสียงได้ดีเสียงใสเสียง HD มากๆจัดเต็มเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการหูฟังที่แยกรายละเอียดชัดนะครับเสียงคุยชัดเสียงแอมเบียนชัดมิติของเสียงกระหึ่มชัดผมลองมาผมรู้สึกว่าหูฟังรุ่นนี้ทำออกมาได้ดีถึงดีเยี่ยมนะครับต้องบอกเลยว่าดีเยี่ยมจริงๆแต่ข้อจำกัดก็ต้องข้ามมันไปให้ได้นะครับก็จำกัดของการใช้แบบหูฟังแบบสายเนี่ยก็จำเป็นจะต้องอยู่ในกลุ่มของที่เป็นคอมพิวเตอร์แล้วก็กลุ่มของอุปกรณ์รุ่นที่มีพอร์ตนะครับก็จำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าเหมือนเขาทำออกมาให้ตอบโจทย์ได้หลายรุ่นนะครับถ้าเกิดว่าต้องการรุ่นที่เป็นไร้สายก็เป็นรุ่นนี้เสียงดีมากผมรู้สึกว่าเสียงเท่ากันเลยแต่ตัวนี้จะแพงกว่าเยอะนะครับโลเซซ่าตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นรุ่น Ear Free นะครับ i5 นะตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่ผมชอบตัวนี้ที่สุดเลยณเวลานี้นะครับแต่เขาเป็นอินเอียร์ถ้าเกิดต้องการความเงียบเนี่ยแนะนำรุ่นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีงบไม่เยอะมีงบประมาณ 400-500 บาทเนี่ยตัวนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ลองกดตามลิงก์เข้าไปดูใต้คลิปได้ผมทดสอบทั้งหมดแล้วเช่นกันนะครับทดสอบเรื่องเกี่ยวกับทิศทางทดสอบเรื่องเกี่ยวกับ 8D Sound ทดสอบเกี่ยวกับออร์เคสตราทดสอบเกี่ยวกับการดูหนังแอมเบียนเนี่ยเสียงค่อนข้างถือว่าเยี่ยมนะครับเพราะว่าเขาเป็นอินเดียอยู่แล้วพอเราใช้หูฟังอินเดียเนี่ยเวลาดูหนังความกระหึ่มมันมาเต็มอยู่แล้วแต่ก็ต้องมาดูว่าแอมเบียนที่ได้มาเนี่ยเสียงมันจะชัดใสกระหึ่มและคมหรือเปล่านะครับโปรตอนโปรตัวนี้ทำออกมาได้ดีนะครับสมกับความเป็นอินเอียร์ยี่ห้อดังนะครับจุดเด่นของเขาก็คือเพลงที่เป็นเพลงซึ้งๆเพลงนุ่มๆแล้วก็ต้องการความใสปิ๊งเนี่ยครับโปรตอนโปรตัวนี้ทำออกมาได้ดีเยี่ยมนะครับเพลงลูกทุ่งก็ดีโจ๊ะเพลงสามชาติก็ดีนะครับส่วนเพลงอื่นๆถ้าเป็นเบสเนี่ยเบสเขาหนักอยู่แล้วนะครับถ้าเบสเจอเบสมันจะสูงไปหน่อยมันจะเยอะไปนิดนึงหูฟังโปรตอนโปรตัวนี้เน้นไปในเพลงที่รายละเอียดของเพลงสูงมิติของเพลงต้องการความชัดต้องการความไพเราะนะครับคนที่ฟังเพลงมาบ่อยๆเยอะๆเนี่ยก็จะพอจับทิศทางได้ว่าหูฟังที่รายละเอียดเยอะความใสสูงแล้วก็ความชัดสูงมันเป็นยังไงนะครับเวลาเบสเนี่ยเขาจะเบสลงลึกๆเบสจะรู้สึกว่ามันมีมิติแล้วความกระหึ่มรวมถึงความหนักแน่นของเบสรายละเอียดของเสียงสูงเบสมันนุ่มแล้วมันลึกหนักแต่ว่ามันไม่ทำให้อุดอู้เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็เอามาแนะนำครับตัวนี้ยืนยันว่าดีจริงราคาไม่แพงเกินไปด้วยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะถ้าเกิดว่าท่านใดที่อยากอ่านรายละเอียดเทคโนโลยีของเขากดตามลิงก์ใต้คลิปนะครับผมจะเอาลิงก์ของผู้ผลิตใส่ไว้ให้นะครับตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่สามารถสั่งจากร้านเขาโดยตรงนะครับหรือถ้าเกิดว่าต้องการซื้อทางแพลตฟอร์มก็มีอยู่ใน AliExpress แล้วก็ Lazada นะครับสามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมท่านใดมีคำถามอยากให้รีวิวตรงไหนอยากให้คอมเมนต์ตรงไหนเพิ่มเติมอยากให้ทดสอบอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้เพิ่มให้ผมด้วยเดี๋ยวผมจะทดสอบแล้วรีบมาตอบเพิ่มให้นะครับตัวนี้ก็เอามายืนยันว่าอยากให้ลองจริงๆนะครับถือว่าเยี่ยมเลยถ้าเกิดว่าคุณใช้หูฟังแจ็ค 3.5 อยู่แล้วกับคอมพิวเตอร์อยู่แล้วตัวนี้เยี่ยมครับไอทีมบ้านยืนยันสำหรับคลิปนี้ก็มาเป็นเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ